ครับมือนี่กับมันแน่ครับสิต้มสิลาบมีมดครับปลาตะเพียนโอ้ฝีมือกันใส่ด่างใส่ม่องกับมันอยู่ครับเพื่อกันนี่ปลาม่องครับนี่ปลาแหปลาใหญ่ครับนี่สิต้มกินเที่ยงสุดยอดก่อยน้ำครับผมใจเย็นๆใจเย็นๆ